อันนี้เราเปิดมาแล้วนะครับเราเปิดถ่ายรายการเปิดบริสุทธิ์ของช่อง Banana Mac นะครับสภาพมันก็อาจจะแบบไม่เหมือนที่เข้าห่อมาคู่ละ10,000 กว่าบาทมาดูข้างในก่อนเลยแล้วกันเราแกะถ่ายรายการไปแล้วรอบหนึ่งการห่อเลยเละอย่างนี้ไม่เป็นไรมี AC ปลั๊กที่แถมมาด้านหน้าก็จะมีพลาสติกติดด้านหลังก็จะมีวอลลุ่มEQ ก็จะมี Low Cut -1.5 -3 dB แล้วก็ High Pass ก็จะมี-2 dB นี่จะเป็น Boost บวก2 dB และ0 dB Input ก็จะมี XLR Input แล้วก็ TRS แล้วก็จะมี Input Sensitivity -10 dB แล้วก็บวก4 dB สวิตช์ AC มีกำลังไฟที่127 วัตต์นะครับพอร์ตลมรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นล่าสุดของซีรีส์นี้เปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมาช่วงมกราคมกุมภาพันธ์เบรกนี่ก็ไม่ค่อยแตกต่างจากรุ่นเดิมนะการตอบสนองความถี่จะในย่านไฮจะต่ำกว่ารุ่นแรกที่ยินเขาบอกว่าน่าจะพัฒนาเรื่องไดรเวอร์พวกลำโพงแล้วก็ที่เปลี่ยนมาก็จะเป็นโลโก้ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นตรงนี้ที่จริงผมชอบรุ่นเก่ามากกว่านะที่เป็นโลโก้อยู่ด้านล่างแล้วก็ความเงามันจะมีแค่ขอบนี้